สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพบกับ Decoding the World ถอดรหัสโลกนะคะวันนี้เรามาติดตามความเคลื่อนไหวในคาบสมุทรเกาหลีค่ะเผยซึ่งก็เป็นที่ฮือฮาอย่างมากและก็ต้องดูผลที่จะตามมาเพราะว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเนี่ยไปเยือนเกาหลีเหนือเมื่อวันที่ 8-9 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะใช่ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเองก็เพิ่งจะเป็นเจ้าบ้านให้การต้อนรับประธานาธิบดีทรัมป์จากสหรัฐแล้วก็ประธานาธิบดีปูตินจากรัสเซียแล้วก่อนหน้าที่ผู้นำสองคนนี้จะมาที่ปักกิ่งเนี่ยก็มีผู้นำของประเทศอื่นๆไปเยือนปักกิ่งกันเยอะเลยนะคะทีนี้กลายเป็นว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเดินทางออกนอกประเทศแล้วก็เลือกที่จะไปเกาหลีเหนือก็เลยเกิดการตั้งคำถามแล้วค่ะว่าจุดประสงค์ของการไปครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรกันแน่ซึ่งความหมายโดยนัยยะมีอะไรลึกๆกว่าการเดินทางไปเยี่ยมกันแน่ๆค่ะซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองว่าเรื่องนี้ต้องไปถอดรหัสกันว่าลึกกว่าการครบรอบ 65 ปีของสนธิสัญญาป้องกันประเทศนะคะแล้วก็อาจจะเป็นการเดินหมากของจีนเป็นการวางกลยุทธ์ของจีนในเชิงการทูตในเชิงการต่างประเทศโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกนี่แหละค่ะเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมของทริปกันก่อนก็แล้วกันนะคะก็คือวันที่ 8 มิถุนายนค่ะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและเผิงลี่หยวนสตรีหมายเลขหนึ่งพร้อมด้วยคณะนะคะได้แก่หวังอี้รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของจีนไฉฉีหัวหน้าสำนักงานกลางพรรคคอมมิวนิสต์เดินทางถึงกรุงเปียงยางในช่วงบ่ายตามเวลาท้องถิ่นค่ะการเยือนครั้งนี้ก็ถือเป็นการตอบรับคำเชิญของผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือนะคะคิมจองอึนในฐานะเลขาธิการใหญ่พรรคแรงงานเกาหลีกำหนดการก็คือไป2วัน8และ9มิถุนายนที่ผ่านมานะคะจากรายงานของสื่อท้องถิ่นค่ะทางการเกาหลีเหนือให้การต้อนรับประธานาธิบดีสีด้วยป้ายข้อความเป็นภาษาเกาหลีแล้วก็ภาษาจีนกลางนะคะที่เขียนว่าขอให้มิตรภาพที่ไม่มีวันแตกหักระหว่างเกาหลีเหนือกับจีนจงเจริญในขณะที่ CCTV ค่ะสถานีโทรทัศน์ของจีนก็เผยแพร่ภาพคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือพร้อมด้วยรีซอนจูสตรีหมายเลขหนึ่งยืนปรบมือแล้วก็ยิ้มต้อนรับประธานาธิบดีสีที่เพิ่งเดินทางมาถึงมีการปูพรมแดงขณะที่ทหารตั้งแถวยืนรับสองข้างทางเด็กๆเกาหลีเหนือก็มอบช่อดอกไม้ให้กับผู้นำจีนและสตรีหมายเลขหนึ่งก็เป็นการต้อนรับแบบยิ่งใหญ่ค่ะใช่ค่ะแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะซึ่งน่าสนใจเรื่องการรายงานการติดตามสถานการณ์ของสื่อเกาหลีเหนืออย่างโรดงชิมมุนก็ได้รายงานและอ้างคำพูดของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะว่านโยบายที่แน่วแน่ของประเทศจีนก็คือการสานสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือค่ะตรงนี้สื่อเกาหลีให้ความสำคัญอย่างมากนะคะโดยอ้างอิงคำพูดที่สีจิ้นผิงกล่าวว่าเขาต้องการต่อต้านอำนาจครอบงำรวมถึงความพยายามและการสมคบคิดทั้งหมดที่จะฟื้นฟูลัทธิทหารนิยมซึ่งเป็นอันตรายต่อความมั่นคงและเสถียรภาพในภูมิภาคค่ะโดยสีจิ้นผิงระบุด้วยนะคะว่าจีนและเกาหลีเหนือจะเสริมสร้างการแลกเปลี่ยนกันในทุกด้านเพื่อเพิ่มแรงผลักดันที่แข็งแกร่งในการพัฒนาความสัมพันธ์และปกป้องระเบียบโลกที่ยุติธรรมและเท่าเทียมกันค่ะสีจิ้นผิงปิดท้ายด้วยค่ะว่าจะทำงานร่วมกับเกาหลีเหนือเพื่อส่งเสริมระบบพหุภาคีที่เป็นธรรมและเป็นระเบียบเรียบร้อยรวมถึงสร้างโลกาภิวัตน์ทางเศรษฐกิจที่ครอบคลุมซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อโลกในการสร้างประชาคมของมนุษยชาติที่แบ่งปันร่วมกันค่ะการเดินทางไปเยือนเกาหลีเหนือนะคะของประธานาธิบดีสีครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการไปครั้งแรกในรอบ 7 ปีนะคะหรือว่านับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2019 เป็นต้นมาถ้าเกิดว่าเรามาย้อนดูนะคะก็มีเกร็ดประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจค่ะก็คือนับตั้งแต่ปี 2005 เป็นต้นมาไม่เคยมีผู้นำจีนคนไหนเดินทางไปเกาหลีเหนือเลยนอกเหนือจากประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในปี 2019 แล้วก็มาปีนี้ 2026เท่านั้นเลยค่ะส่วนการพบกันครั้งล่าสุดนะคะของผู้นำเกาหลีเหนือและจีนก็คือเดือนกันยายนปีที่แล้ว 2025 ณ กรุงปักกิ่งตอนนั้นมีการบรรลุฉันทามติสำคัญร่วมกันทั้งข้อตกลงและสนธิสัญญาด้านการค้าการเดินเรือการขนส่งทางอากาศและกิจการกงสุลค่ะส่วนการเดินทางเยือนเกาหลีเหนือในครั้งนี้ก็ตรงกับวาระครบรอบ 65 ปีการลงนามสนธิสัญญามิตรภาพความร่วมมือและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างจีนกับเกาหลีเหนือถือเป็นสนธิสัญญาป้องกันประเทศเพียงฉบับเดียวนะคะที่จีนมีร่วมกับประเทศอื่นในเวลานี้ด้วยค่ะ
ในการเดินทางครั้งนี้ผู้นำจีนและเกาหลีเหนือได้หารือในประเด็นยุทธศาสตร์การพัฒนาและความร่วมมือในด้านต่างๆ เช่น เศรษฐกิจ การค้า การเกษตร การก่อสร้างวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี รวมถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงและอธิปไตยด้วยค่ะเรื่องการเดินทางไปต่างประเทศของผู้นำจีนอย่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยเป็นที่จับตามองในทุกปีเลยนะคะเพราะว่าจะสะท้อนว่าแต่ละปีเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องอะไร โดยเฉพาะทริปที่ไปเป็นพิเศษทริปแรกของปีนั้นค่ะอย่างปี 2023 จีนเปิดทริปแรกก็คือการเดินทางไปรัสเซียปี 2024 เดินทางไปทัวร์ยุโรปนะคะเปิดฉากด้วยการไปทัวร์ยุโรปปี 2025 เลือกเดินทางไปกลุ่มประเทศอาเซียนและปี 2026 หมุดหมายแรกของจีนก็คือที่ไปเยือนเกาหลีเหนือนี่แหละค่ะซึ่งเรื่องนี้วิลเลียมหยางนักวิเคราะห์อาวุโสประจำเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือจาก International Crisis Group ก็ตั้งข้อสังเกตผ่านอัลจซีรานะคะว่าพักหลังมานี้พลวัตของโลกก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากค่ะเรามักจะเห็นแต่ภาพผู้นำต่างชาติต้องเป็นฝ่ายต่อคิวบินเข้าไปเพื่อขอพบและพูดคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะซึ่งอีกด้านหนึ่งสีจิ้นผิงก็เดินทางออกนอกประเทศน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดอย่างที่เห็นในภาพนี้ก็คือประธานาธิบดีทรัมป์ก็เพิ่งจะไปเยือนจีนนะคะเรื่องเหล่านี้ก็สะท้อนจากสถิติตัวเลขเฉลี่ยการเดินทางของสีจิ้นผิงค่ะย้อนกลับไปช่วงปี 2013 ผู้นำจีนเดินทางไปต่างประเทศประมาณ 14 ทริปต่อปี พอมาถึงช่วงปี 2022 ถึง 2025 ค่าเฉลี่ยการเดินทางลดลงมาเหลือแค่ 6 ทริปต่อปีค่ะ หมายความว่าการที่ผู้นำจีนยอมลงทุนเดินทางไปที่เกาหลีเหนือย่อมต้องการที่จะแสดงออกถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับเกาหลีเหนือนะคะนั่นน่ะสิคะก็เลยเป็นคำถามตามมาค่ะพี่เต๋าคุณผู้ชมว่าแล้วทำไมถึงเลือกที่จะไปเกาหลีเหนือในจังหวะนี้นะคะเราลองมาฟังการวิเคราะห์นะคะจากดร.ภากร กัจฉลีค่ะอาจารย์ประจำภาควิชาการตลาดคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจีนนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของเพจอ้ายจงก็ให้คำตอบกับ The Standardว่ามี 4 เหตุผลด้วยกันค่ะ 1. นะคะก็คือเป็นการส่งสัญญาณอย่างชัดเจนถึงสหรัฐอเมริกาอาจารย์ภากรมองว่าจีนตั้งใจส่งข้อความว่าปักกิ่งยังมีเกาหลีเหนือในฐานะพันธมิตรที่แน่นแฟ้นและมีอำนาจในการเจรจาต่อรองซึ่งสหรัฐจะมองข้ามเรื่องนี้ไปไม่ได้อาจารย์ขยายความนะคะว่าที่ผ่านมาสหรัฐพยายามใช้ทั้งไม้อ่อนไม้แข็งในการเข้าไปดีลกับเกาหลีเหนือและรัสเซียเพื่อหวังจะดึงทั้งสองประเทศนี้ให้ออกห่างจากจีนทริปนี้ก็เป็นการเบรกเกมแล้วก็ส่งสัญญาณเตือนกลับไปค่ะว่าจีนเองก็มีศักยภาพในการเจรจาและกระชับความสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือและรัสเซียได้เช่นกันเพื่อขานอำนาจและบล็อกไม่ให้สหรัฐเข้ามาแทรกแซงในภูมิภาคนี้ได้ง่ายๆค่ะอีกด้านหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องของพลังการต่อรองของจีนนะคะซึ่งจีนเนี่ยก็ใช้เกาหลีเหนือเป็นไพ่ต่อรองซึ่งเรื่องนี้อาจารย์ภากรก็ลองให้ดูการเปรียบเทียบสถานการณ์นะคะว่าสหรัฐมีไต้หวันเป็นไพ่ต่อรองขณะที่จีนก็มีเกาหลีเหนือและนอกจากเกาหลีเหนือจีนก็มีประเทศอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นอิหร่านรัสเซียซึ่งเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมืองกับสหรัฐด้วยค่ะโดยเฉพาะประเด็นการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือถือเป็นภัยคุกคามในเอเชียตะวันออกที่สหรัฐก็ต้องการจะสะสางเรื่องนี้มานานแล้วด้วยปัจจัยที่ 3 ค่ะอาจารย์ภากรมองว่าเป็นการคุมเกมอาวุธนิวเคลียร์และแย่งชิงบทบาทผู้ไกล่เกลี่ยโลกโดยเชื่อมโยงกับประเด็นที่ 2 นะคะเพราะว่าการที่คิมจองอึนประกาศกล้าวว่าจะเดินหน้าพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์และขีปนาวุธถือเป็นการเดินเกมที่ตรงกันข้ามกับความต้องการของสหรัฐโดยจีนเนี่ยต้องรีบกระชับความสัมพันธ์ระดับผู้นำให้ใกล้ชิดกับเกาหลีเหนือนะคะเพื่อที่จะให้มั่นใจว่ายังคุมสถานการณ์ไว้ได้ไม่ให้บานปลายเรื่องนี้ก็สอดคล้องไปกับการวิเคราะห์ของวิลเลียมหยางนักวิชาการจาก International Crisis Group ด้วยนะคะโดยคุณวิลเลียมเนี่ยมองว่าที่ผ่านมารัฐบาลปักกิ่งระมัดระวังอย่างมากในการให้ความช่วยเหลือทางทหารต่อเกาหลีเหนือมาตลอดเพราะว่ามองว่าการที่เกาหลีเหนือเข้มแข็งทางทหารไม่ได้เป็นผลดีกับประเทศจีนค่ะตรงนี้สำคัญเพราะว่าถ้าเกาหลีเหนือมีความมั่นใจเรื่องการทหารมากขึ้นซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างใกล้ชิดจากรัสเซียก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้สมดุลอำนาจและความเป็นผู้นำของจีนในคาบสมุทรเกาหลีต้องถูกกระทบหรือว่าชะงักลงได้ค่ะ
อีกหนึ่งเหตุผลนะคะจีนต้องการจะรักษาผลประโยชน์ทางการค้าค่ะอาจารย์ภากรบอกว่ารากฐานนโยบายต่างประเทศของจีนตั้งอยู่บนเรื่องของเศรษฐกิจและการค้าเป็นหลักก็ต้องขยายความนะคะว่าแม้ว่าเกาหลีเหนือจะถูก UN คว่ำบาตรแต่จีนก็ยังคงเปิดพรมแดนทำการค้าขายกับเกาหลีเหนือมาโดยตลอดนะคะซึ่งจีนเองก็ได้ประโยชน์จากเกาหลีเหนือในฐานะคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดที่น่าสนใจมากๆค่ะก็คืออาจารย์ภากรได้เปรียบเทียบภาพการเยือนเกาหลีเหนือของสีจิ้นผิงในรอบนี้ว่ามีความคล้ายคลึงกับสถานการณ์เมื่อปี 2019 มากๆย้อนกลับไปดูบริบทในเวลานั้นสหรัฐกับเกาหลีเหนือนะคะเพิ่งจะมีข้อพิพาทกันเรื่องการปลดอาวุธนิวเคลียร์หลังการเจรจาประชุมสุดยอดที่กรุงฮานอยล้มเหลวไม่เป็นท่าในเวลาเดียวกันจีนกับสหรัฐก็กำลังเผชิญหน้าอย่างตึงเครียดจากสงครามการค้าแต่จีนก็อาศัยจังหวะชุลมุนเข้าไปกระชับความสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือทันทีพอเทียบกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะจีนกับสหรัฐยังคงมีข้อพิพาททางการค้าที่ยืดเยื้อข้ามทศวรรษขณะที่ปัญหาเรื่องนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือก็ยังไม่ได้ถูกแก้ไขอาจารย์ภากรมองว่าจีนจึงงัดกลยุทธ์เดิมขึ้นมาใช้อย่างการเร่งกระชับความสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือให้แน่นแฟ้นขึ้นไปอีกเพื่อใช้เป็นไพ่ต่อรองกับสหรัฐต่อไปก็ถือว่าเป็นการนำบทเรียนในอดีตมาเล่นซ้ำในหมากกระดานการเมืองในปัจจุบันค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ภาพที่เราเห็นคือการไปเยือนแต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยคือมีอะไรที่ซับซ้อนแล้วก็เกี่ยวข้องกับมหาอำนาจของโลกทั้งนั้นเลยค่ะใช่ค่ะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันไปหมดแล้วก็มีความหมายโดยนัยยะด้วยนะคะนอกจากอาจารย์ภากรเนี่ยสื่อสหรัฐอย่างนิวยอร์กไทมส์ก็วิเคราะห์เรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเลยนะคะเผยถึงความหมายที่เกิดขึ้นจากการที่สีจิ้นผิงไปเยือนค่ะโดย3ปัจจัยหลักๆปัจจัยแรกก็คือจีนต้องการจะส่งสัญญาณว่าตนเองเนี่ยแข็งแกร่งและพร้อมที่จะเอาใจเกาหลีเหนือไปพร้อมกันด้วยนะคะเพราะว่าการเดินทางไปเยือนเกาหลีเหนือในช่วงเวลานี้ก็แสดงให้เห็นว่าจีนยังมีความมั่นคงอย่างมากและเกาหลีเหนือก็พร้อมที่จะอยู่ในโอวาทของจีนด้วยค่ะในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็คือสหรัฐเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องวุ่นวายโดยเฉพาะการทำสงครามกับอิหร่านหรือว่าการตั้งกำแพงภาษีใส่หลายประเทศเรื่องนี้ค่ะคุณเคิร์ทแคมเบลอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐวิเคราะห์นะคะว่าสีจิ้นผิงพยายามที่จะโชว์ให้โลกได้เห็นว่าเขามีความสัมพันธ์อันดีและคุมเกมกับผู้นำฝ่ายเผด็จการได้อย่างอยู่หมัดซึ่งมากกว่าทรัมป์มีความสัมพันธ์ต่อกลุ่มประเทศพันธมิตรประชาธิปไตยแต่อีกด้านหนึ่งบทความก็ระบุนะคะว่าจีนเองก็ต้องยอมลดบทบาทเพื่อมาเอาใจเกาหลีเหนือด้วยเช่นกันเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเกาหลีเหนือได้ไปรื้อฟื้นข้อตกลงป้องกันประเทศร่วมกันในยุคสงครามเย็นกับรัสเซียเมื่อปี 2024 ซึ่งเป็นผลมาจากสงครามรัสเซียยูเครนนี่แหละค่ะเพราะว่าข้อตกลงครั้งนั้นรัสเซียให้ความช่วยเหลือเกาหลีเหนือทั้งอัดฉีดน้ำมันทั้งเรื่องของอาหารและเทคโนโลยีอาวุธขั้นสูงแลกกับกองกำลังทหารเกาหลีเหนือที่ต้องเดินทางไปช่วยรบในประเทศยูเครนทำให้เห็นว่าทั้งหมดนี้ข้อตกลงเหล่านี้ทำให้เกาหลีเหนือลดการพึ่งพาจากจีนลงไปโดยทางคุณจอห์นเดลูรี่นักวิเคราะห์จากสถาบันเอเชียโซไซตี้ก็ให้ความเห็นนะคะว่าจีนที่จริงกังวลใจกับเรื่องเหล่านี้มากนะคะและเปรียบเลยว่าทริปเยือนเกาหลีเหนือของสีจิ้นผิงเป็นวิธีเร่งด่วนที่สุดถ้าจีนต้องการที่จะกลับไปมีอิทธิพลต่อเกาหลีเหนืออีกครั้งไม่เช่นนั้นรัสเซียก็จะแย่งชิงความสำคัญไปทั้งหมดด้วยค่ะอีกหนึ่งเหตุผลนะคะก็คือว่าคิมจองอึนค่ะกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นเหมือนเสือตรงนี้นะคะบทความชิ้นนี้พยายามอธิบายว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะเกาหลีเหนือเผชิญมรสุมหนักทั้งโดนทรัมป์เทเจรจานิวเคลียร์ในปี 2019 อีกทั้งยังต้องปิดประเทศหนีโควิดจนเส้นเลือดใหญ่ของประเทศอย่างการทำการค้ากับจีนต้องหยุดชะงักลงแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงค่ะผู้นำเกาหลีเหนือพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจากสงครามรัสเซียยูเครนค่ะโดยส่งอาวุธและทหารแลกกับน้ำมันและเงินมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์กลับเข้าประเทศตรงนี้นะคะอีบยองชอนนักวิเคราะห์ชาวเกาหลีใต้ค่ะเปรียบเปรยนะคะว่าเกาหลีเหนือไม่ใช่ประเทศที่น่าสงสารจนต้องเกาะติดผู้อุปถัมภ์รายเดียวอย่างจีนอีกต่อไปเพราะว่าตอนนี้เปียงยางมีรัสเซียในฐานะตัวเลือกเชิงยุทธศาสตร์ใหม่เข้ามาเสริมบารมีแล้วค่ะเหตุผลข้างต้นก็สอดคล้องกับประเด็นในข้อแรกนะคะว่าทำไมจีนจะต้องเอาใจเกาหลีเหนือ
พื่อหวังทวงคืนตำแหน่งพี่ใหญ่กลับมา โดยมีการยกตัวอย่างว่าจีนก็พยายามให้ความช่วยเหลือต่างๆ เช่น เปิดให้บริการรถไฟและเที่ยวบินระหว่างปักกิ่งและเปียงยางอีกครั้งค่ะก็เป็นความสัมพันธ์ที่จีนให้ความสำคัญอย่างมากนะคะในกรณีนี้เรื่องของปัจจัยที่3นะคะนิวยอร์กไทม์ได้วิเคราะห์ไว้ด้วยนะคะว่าที่จริงแล้วเกาหลีเหนือก็คือไพ่ลับของจีนในเรื่องโครงการนิวเคลียร์กับสหรัฐด้วยนะคะโดยมีความสำคัญเพราะว่าจะต้องมีไว้เพื่อขานอำนาจกับสหรัฐค่ะโดยตั้งแต่ทรัมป์กลับมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐก็มีความพยายามที่ต้องการจะเจอกับผู้นำเกาหลีเหนือก็คือคิมจองอึนอีกครั้งแล้วก็ได้สะท้อนออกมาจากการเยือนเกาหลีใต้เมื่อปีที่แล้วก็คือปี 2025 นะคะว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐพยายามที่จะขอติดต่อขอเจรจาไปทางเกาหลีเหนือแต่เกาหลีเหนือยืนกรานมาตลอดนะคะว่าจะไม่ยอมเอานิวเคลียร์มาวางบนโต๊ะเจรจาเด็ดขาดเพราะว่าคิมจองอึนเนี่ยมองว่าโครงการนิวเคลียร์ก็คือโล่ป้องกันการรุกรานจากสหรัฐซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็ยิ่งตอกย้ำนะคะเพราะว่าเมื่อสหรัฐไปโจมตีอิหร่านโดยการอ้างเรื่องการสร้างอาวุธนิวเคลียร์ก็ยิ่งทำให้เห็นว่าเกาหลีเหนือเนี่ยจะต้องรักษาโครงการนี้ไว้ให้ได้ค่ะนิวยอร์กไทมส์ตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าถ้ามองย้อนกลับไปในอดีตจีนและรัสเซียเคยลงมติคว่ำบาตรเกาหลีเหนือในเวที UN เมื่อปี 2016 ถึง 2017 แต่ว่าในปัจจุบันรัสเซียกลับยอมรับสถานะของเกาหลีเหนือในฐานะรัฐนิวเคลียร์โดยพฤตินัยขณะที่จีนถึงแม้จะคัดค้านในหลักการเพราะว่ากลัวเกาหลีใต้จะสร้างอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นมาแข่งแต่จุดยืนของจีนก็เริ่มอ่อนลงผ่อนปรนกว่าในอดีตค่ะสะท้อนจากที่จีนไม่ได้กล่าวถึงประเด็นการปลดอาวุธนิวเคลียร์ในเกาหลีเหนือตั้งแต่ช่วงฤดูร้อนปี 2023 เป็นต้นมาที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าจีนมองว่าการที่เกาหลีเหนือมีหัวรบนิวเคลียร์ประมาณ 50 หัวรบในคลังแสงก็สามารถใช้เป็นแต้มต่อในเชิงยุทธศาสตร์โดยใช้ขู่และขานอำนาจของพันธมิตรโลกเสรีอย่างสหรัฐและเกาหลีใต้ได้ด้วยนะคะปัจจุบันค่ะสถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มรายงานว่าเกาหลีเหนือสร้างหัวรบนิวเคลียร์ไว้แล้วประมาณ 60 หัวรบและมีวัสดุฟิสไซล์เพียงพอที่จะผลิตได้อีกอย่างน้อย 30 หัวรบด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเกาหลีเหนือเองก็มีความพร้อมด้านอาวุธนิวเคลียร์นะคะนี่ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือต่อรองหลักของเกาหลีเหนือทีนี้เราเห็นเหตุผลกันไปแล้วนะคะว่าทำไมประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยตัดสินใจเยือนเกาหลีเหนือเรามาย้อนดูประวัติศาสตร์ระหว่างจีนกับเกาหลีเหนือกันดีกว่านะคะว่าจริงๆแล้ว2ประเทศนี้เนี่ยเขาเป็นมิตรกันมากน้อยขนาดไหนนะคะในมุมนี้ค่ะศาสตราจารย์ดร.สิทธิพลเครือรัตติการอาจารย์ประจำวิทยาลัยสหวิทยาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองจีนและเอเชียตะวันออกนะคะก็เคยอธิบายประเด็นดังกล่าวเอาไว้ในบทความวารสารสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรว่าจีนกับเกาหลีเหนือมีความสัมพันธ์เหมือนริมฝีปากกับฟันค่ะจริงๆแล้วคำว่าริมฝีปากกับฟันเป็นสำนวนจีนโบราณที่ผู้นำจีนรุ่นใหญ่อย่างเติ้งเสี่ยวผิงหยิบยกมาเพื่ออธิบายนะคะว่าจีนกับเกาหลีเหนือมีพรมแดนเชื่อมกันด้วยภูเขาและแม่น้ำผูกพันร่วมสายเลือดคอมมิวนิสต์เป็นเหมือนบ้านพี่เมืองน้องถ้าไม่มีริมฝีปากหรือว่าเกาหลีเหนือฟันหรือจีนก็ต้องเจอกับความหนาวเหน็บค่ะในขณะที่เหมาเจ๋อตุงก็ให้ความสำคัญกับเกาหลีเหนือมากโดยครั้งหนึ่งนะคะเขาเคยหาเหตุผลโน้มน้าวคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์เพื่อให้ส่งทหารไปช่วยเกาหลีเหนือในสงครามเกาหลีค่ะโดยให้คำอธิบายว่าถ้าเกิดว่าจีนสูญเสียเปียงยางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจะไม่มีเขตกันชนอีกต่อไปค่ะน่าสนใจถึงการเปรียบเปรยนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับเกาหลีเหนือเนี่ยใกล้ชิดแบบริมฝีปากกับฟันนะคะเพราะว่าด้านหนึ่งก็แสดงถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นอย่างมากแต่อีกด้านหนึ่งก็แสดงถึงความตึงเครียดระหว่าง2ฝ่ายเช่นเดียวกันนะคะโดยถ้าจะให้เห็นภาพว่าจีนและเกาหลีเหนือนี่เคยตึงเครียดกันขนาดไหนต้องย้อนกลับไปในช่วงปลายสงครามเย็นในช่วงปลายทศวรรษ 1980 นะคะเพราะว่าจีนเริ่มเปิดยุทธศาสตร์สารสัมพันธ์กับเกาหลีใต้ในช่วงทศวรรษ 1980 ค่ะก่อนหน้านั้นจีนและเกาหลีใต้นี่ก็เคยบาดหมางกันถึงขั้นที่จีนไม่เคยเรียกชื่อเกาหลีใต้ดีๆให้ครบเป็นชื่อประเทศเลยแต่ใช้คำว่า
ก๊กหุ่นเชิดพักจองฮีซึ่งเป็นชื่ออดีตผู้นำเผด็จการเกาหลีใต้มาตลอดเพราะว่าจีนยึดถือหลักการเกาหลีเดียวว่าเกาหลีเหนือก็คือประเทศที่ชอบทำเท่านั้นตอนนั้นจีนในยุคเติ้งเสี่ยวผิงก็เริ่มสังเกตเห็นว่าเกาหลีใต้กำลังเปลี่ยนแปลงเพราะว่าบริหารเศรษฐกิจประเทศโตแบบก้าวกระโดดลดสัดส่วนคนจนจาก 40% ไปเหลือไม่ถึง 10% ได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะจีนก็เลยนำเอารูปแบบนี้มาเป็นตัวแบบในการพัฒนาประเทศและก็เริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับเกาหลีใต้ในการทำการค้าด้วยค่ะเผยใช่ค่ะก็จุดเปลี่ยนเนี่ยนะคะก็มาเกิดขึ้นในปี 1983 นะคะเพราะว่ามีพลเรือนจีน 6 คนไปจี้เครื่องบินแล้วก็ไปลงที่กรุงโซลก็คือที่เกาหลีใต้ทำให้ปักกิ่งต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปเคลียร์แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ทางการจีนยอมเรียกชื่อสาธารณรัฐเกาหลีอย่างเป็นทางการค่ะหลังจากนั้นเนี่ยกำแพงระหว่างทั้งสองประเทศนี้ก็ทลายลงนะคะจีนยอมประดับธงชาติเกาหลีใต้แล้วก็ส่งนักกีฬาไปแข่งโอลิมปิกที่โซลในปี 1988 ทันทีในขณะที่เกาหลีใต้ไม่คว่ำบาตรจีนจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมจัตุรัสเทียนอันเหมินปี 1989 กระทั่งปี 1992 ค่ะจีนและเกาหลีใต้ก็สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการเท่ากับว่าเป็นการฉีกหลักการเกาหลีเดียวที่เคยให้สัญญาเอาไว้กับเกาหลีเหนืออาจารย์สิทธิพลชี้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นฝันร้ายของเกาหลีเหนือก็มีเรื่องเล่านะคะว่าตอนที่ตัวแทนจีนบินไปแจ้งข่าวนี้ให้คิมอิลซุงผู้นำเกาหลีเหนือทราบผู้นำเกาหลีเหนือต้อนรับด้วยท่าทางเย็นชาที่สุดค่ะเช่นให้ผู้แทนจีนนั่งคุยแป๊บเดียวไม่มีงานเลี้ยงต้อนรับแล้วก็ไม่ชายตามองของขวัญจากจีนเลยค่ะการแสดงทุกอย่างมีสัญลักษณ์นะคะตีความหมายได้หมดเลยค่ะเรื่องนี้ก็มีนักวิเคราะห์ของ BBC ก็ได้วิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและเกาหลีเหนือไว้ด้วยนะคะก็คือคุณลอร่าบิเกอร์ผู้สื่อข่าวจาก BBC ค่ะบอกว่าความสัมพันธ์สำหรับจีนแล้วเกาหลีเหนือก็คือเพื่อนบ้านประเภทควบคุมไม่ได้แต่ก็สูญเสียไปไม่ได้เช่นกันโดยบทความก็ระบุนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างจีนและเกาหลีเหนือมีสัญญาณให้เห็นถึงรอยร้าวและความไม่ลงรอยที่ซ่อนไว้ในหน้าฉากการเมืองของทั้งสองประเทศค่ะอย่างเช่นเมื่อเดือนตุลาคมปี 2024 จีนและเกาหลีเหนือแทบจะไม่ได้เฉลิมฉลองวาระครบรอบ 75 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเลยนะคะขณะที่การส่งข้อความอวยพรผ่านหน้าสื่อเป็นไปอย่างเงียบเชียบที่สุดค่ะยิ่งกว่านั้นค่ะเอกอัครราชทูตจีนประจำเกาหลีเหนือไม่ได้เข้าร่วมงานฉลองวันสถาปนาประเทศของเกาหลีเหนือเมื่อเดือนกันยายนปี 2024 ขณะที่ตลอดทั้งปีก็แทบที่จะไม่มีการเยือนของเจ้าหน้าที่ระดับสูงระหว่าง2ประเทศเลยค่ะบิ๊กเกอร์อธิบายนะคะบอกว่าในเวลานั้นเนี่ยคือความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือกำลังหวานชื่นค่ะเป็นแบบนั้นเช่นมีการขยายความร่วมมือทางทหารและลงนามสนธิสัญญาป้องกันร่วมของทั้งสองประเทศในปี 2024 นอกจากนี้นะคะข้อมูลจากการสืบสวนของ BBC พบว่าเกาหลีเหนือยอมแลกทหาร 2,300 นายไปสู้รบในสงครามรัสเซียยูเครนเพื่อได้รับผลประโยชน์อย่างน้ำมันแล้วก็ความช่วยเหลือจากรัสเซียในมุมของนักวิเคราะห์ค่ะอังกฤษแพนด้าจากสถาบัน Carnegie Endowment for International Peace นะคะมองว่าจากสถานการณ์ข้างต้นจีนรู้สึกปั่นป่วนแล้วก็ต้องการการรับประกันว่าผลประโยชน์ของจีนต่อเกาหลีเหนือจะได้รับการปกป้องโดยเฉพาะในยามที่เกาหลีเหนือและรัสเซียกำลังสนิทกันเร็วเกินไปที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าในปัจจุบันจีนมีสนธิสัญญาป้องกันประเทศอย่างเป็นทางการเพียงฉบับเดียวก็คือฉบับที่ทำเอาไว้กับเกาหลีเหนือค่ะปักกิ่งจึงไม่สามารถยอมให้รัสเซียกลายเป็นผู้มีอิทธิพลเหนือเปียงยางได้จีนเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคิมจองอึนปีกกล้าขาแข็งเกาหลีเหนือก็จะพึ่งพาจีนน้อยลงทำให้อำนาจบนเวทีโลกของจีนน้อยลงตามไปด้วยเพราะว่าก็จะไร้ประเด็นต่อรองค่ะน่าสนใจถึงความรู้สึกของจีนหรือว่าการวางจุดยืนที่เกี่ยวข้องกับทั้งเกาหลีเหนือและรัสเซียนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็มีการวิเคราะห์โดยอีซองฮยอนผู้เชี่ยวชาญจาก Harvard University Asia Center ค่ะ
มองว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและเกาหลีเหนือก็อาจจะช่วยดึงความสนใจของสหรัฐในภูมิภาคทำให้สถานการณ์ซับซ้อนมากขึ้นแต่ว่ากลับจะยิ่งส่งผลดีต่อประเทศจีนค่ะแต่อีกด้านหนึ่งการที่รัสเซียและเกาหลีเหนือจับมือร่วมกันโดยเฉพาะในมิติทางการทหารก็กำลังหมายถึงการกระตุ้นบทบาทชาติพันธมิตรในเอเชียตะวันออกอย่างสหรัฐญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ซึ่งเป็นเรื่องที่จีนเองก็กังวลอย่างมากค่ะสถานการณ์นี้ทำให้จีนไม่กล้าออกตัวสนับสนุนโครงการนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือแต่ก็ไม่กล้าคัดค้านอย่างเต็มตัววิกเตอร์ชานักวิชาการจาก CSIS ก็วิเคราะห์ค่ะว่าถ้าจีนเล่นบทแข็งใส่เกาหลีเหนือมากเกินไปก็จะยิ่งผลักให้คิมจองอึนไปพึ่งพาใกล้ชิดกับรัสเซียมากขึ้นเพราะฉะนั้นจีนก็ต้องเล่นบทสองหน้าในบางครั้งอย่างเช่นยอมใช้สิทธิวีโต้ต่อมติคว่ำบาตรของ UN ต่อเกาหลีเหนือในปี 2022 เพื่อที่จะให้ได้ใจคิมจองอึนมากขึ้นด้วยค่ะโอ้โหต้องคำนวณกันทุกย่างก้าวจริงๆเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะความสัมพันธ์ระหว่างสีจิ้นผิงกับคิมจองอึนก็ใช่ว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีเสมอมานะคะเพราะว่าจีนเคยไม่พอใจค่ะที่คิมจองอึนเร่งพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ในช่วงขึ้นรับตำแหน่งผู้นำประเทศใหม่ๆนอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้สีจิ้นผิงหักหน้าคิมจองอึนหลังจากที่เกาหลีเหนือตัดสินใจประหารชีวิตคนสำคัญค่ะอย่างจางซงแต็กก็คือเป็นคุณอาของผู้นำสูงสุดนะคะซึ่งจีนมองว่าจางเนี่ยคือคนสายตรงของปักกิ่งแล้วก็ช่วยสร้างเสถียรภาพให้กับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศค่ะตอนนั้นประธานาธิบดีสีจิ้นผิงใช้วิธีสบประมาททางการทูตนะคะก็คือว่าบินไปเยือนเกาหลีใต้ในปี 2014 ก่อนจะยอมพบคิมจองอึนทำให้ผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือออกมาวิจารณ์ว่าจีนคือผู้ทรยศและศัตรูของประเทศอย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ระดับผู้นำเนี่ยกลับมาเป็นปกตินะคะในปี 2018 หลังจากที่เกาหลีเหนือโดนมาตรการคว่ำบาตรจากนานาชาติก็เลยทำให้คิมจองอึนยอมนั่งรถไฟหุ้มเกราะไปเยือนปักกิ่งเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ BBC มองว่านับตั้งแต่นั้นมาไม่ว่าผู้นำเกาหลีเหนือจะทำข้อตกลงกับสหรัฐหรือเกาหลีใต้ก็มักจะต้องวิ่งมาปรึกษาหารือกับจีนก่อนเสมอเพื่อส่งสัญญาณว่าเปียงยางจะไม่เจรจาถ้าไม่มีพี่ใหญ่แบบจีนหนุนหลังค่ะก็หมายความว่าการที่สีจิ้นผิงถึงกับไปเยือนเกาหลีเหนือในครั้งนี้คนก็มองว่าแล้วจะมีพลังมากพอที่จะไปต่อรองหรือว่าพูดคุยให้เกาหลีเหนือยอมปลดโครงการอาวุธนิวเคลียร์ได้หรือไม่นะคะนี่ก็เป็นคำถามใหญ่ๆเลยที่ทั้งโลกกำลังจับตามองค่ะซึ่งถ้าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยรัฐบาลปักกิ่งถือว่าเป็นตัวตั้งตัวตีและเป็นเจ้าภาพหลักเลยนะคะในการขับเคลื่อนการเจรจา6ฝ่ายหรือว่าการเจรจา6ประเทศซึ่งก็มีเกาหลีเหนือเกาหลีใต้สหรัฐญี่ปุ่นจีนและรัสเซียเพื่อที่จะเป็นเวทีในการหาทางคลี่คลายความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีและกดดันให้เกาหลีเหนือยอมยกเลิกโครงการนิวเคลียร์ด้วยค่ะในช่วงที่ผ่านมามีการส่งสัญญาณจากทำเนียบขาวนะคะได้ออกเอกสารสรุปการเยือนจีนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะว่าทรัมป์และสีจิ้นผิงเห็นพ้องตรงกันว่าคาบสมุทรเกาหลีต้องไม่มีอาวุธนิวเคลียร์แต่ปรากฏว่า1 วันก่อนการเยือนเกาหลีคิมโยจองน้องสาวของคิมจองอึนออกมาแถลงผ่านสำนักข่าว KCNA แถลงทันทีเลยค่ะว่าสถานะการเป็นรัฐที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือไม่มีวันถอยกลับและเป็นความจริงที่โลกต้องยอมรับด้วยและไม่ใช่แค่นั้นค่ะคิมโยจองออกมาวิจารณ์สหรัฐว่าแถลงการของสหรัฐเป็นเรื่องโกหกและพร้อมทั้งบอกให้รัฐบาลสหรัฐหยุดฝันกลางวันในเรื่องนี้ได้แล้วด้วยโอ้โหดูเดือดนะคะอย่างไรก็ตามทางด้านของสื่อเกาหลีใต้กันบ้างนะคะ The Korean Herald ค่ะก็บอกว่าเรื่องนี้มีความซับซ้อนนะคะเพราะว่าแม้หน้าฉากแถลงการของเกาหลีเหนือค่ะจะวิจารณ์สหรัฐแต่ว่าลึกๆแล้วเปียงยางเนี่ยจงใจส่งสารถึงสีจิ้นผิงโดยตรงมากกว่าค่ะ
คืออิมอิลซุนนะคะศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยคยองนำก็วิเคราะห์ค่ะว่าเกาหลีเหนือกำลังใช้จิตวิทยาขั้นสูง เพื่อดักทางไม่ให้สีจิ้นผิงเอาเรื่องการปลดอาวุธนิวเคลียร์มาบรรจุไว้ในวาระการเจรจาซัมมิตในรอบนี้ศาสตราจารย์อิมขยายความว่าข้อความแฝงค่ะที่เกาหลีเหนือต้องการสื่อถึงจีนก็คือความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศจะเดินหน้าต่อไปได้ก็ต่อเมื่อจีนต้องยอมรับสถานะการเป็นรัฐนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือให้ได้เท่านั้นอาจารย์ยังมองว่าแถลงการของคิมโยจองเป็นการขู่จีนไกลๆนะคะว่าเกาหลีเหนือจะไม่ยอมรับข้อตกลงใดๆที่จีนไปแอบตกลงกับสหรัฐลับหลังเด็ดขาดค่ะนอกจากจะแสดงออกว่าไม่ยอมรับแล้วก็ยังต้องแสดงแสนยานุภาพด้วยนะคะซึ่งศาสตราจารย์อิมเนี่ยก็บอกว่าเกาหลีเหนือก็พยายามที่จะโชว์ให้ทั้งโลกเห็นถึงพลังของแสนยานุภาพของเกาหลีเหนือค่ะในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมีการเผยแพร่ภาพคิมจองอึนเดินทางไปเยี่ยมชมโรงงานผลิตวัสดุนิวเคลียร์ที่เพิ่งเปิดใหม่และโรงงานผลิตอาวุธพร้อมกับมีคำสั่งให้เพิ่มกำลังการผลิตขีปนาวุธขึ้นอีก2 เท่าครึ่งภายใน 5 ปีข้างหน้าค่ะโดยศาสตราจารย์อิมประเมินว่าความมั่นใจของเกาหลีเหนือในรอบนี้มาจาก 2 ปัจจัยหลักนะคะก็คือความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นกับรัสเซียและกำลังการผลิตนิวเคลียร์ที่เพิ่มขึ้นของเกาหลีเหนือเองและจากตรงนี้อาจารย์มองว่าคำถามสำคัญที่สุดที่ตามมาจากการเยือนเกาหลีเหนือของสีจิ้นผิงก็คือจีนแค่กำลังหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงประเด็นการปลดอาวุธนิวเคลียร์หรือกำลังพยายามเปลี่ยนนโยบายที่ยึดถือมาอย่างยาวนานแบบเงียบๆเพื่อยอมรับสถานะรัฐนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือกันแน่อีกด้านหนึ่งค่ะ The Japan Timesสื่อของญี่ปุ่นก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าการพบกันของจีนและเกาหลีเหนือในครั้งนี้ไม่ปรากฏวาระการปลดอาวุธนิวเคลียร์แต่กลับพูดถึงประเด็นไต้หวันอย่างอ้อมๆหลังจากคิมจองอึนระบุในแถลงการว่าเกาหลีเหนือเคารพและปกป้องหลักการจีนเดียวในจุดนี้ค่ะผู้สังเกตการณ์บางคนก็วิเคราะห์ว่าการเปลี่ยนแปลงท่าทีในเรื่องนี้ของจีนและเกาหลีเหนืออาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งกันและกันหมายความว่าเกาหลีเหนือจะยึดหลักการจีนเดียวขณะที่จีนจะตอบแทนด้วยการยอมรับโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือโดยพฤตินัยด้วยนะคะนอกเหนือจากประเด็นเหล่านี้นะคะ The Japan Times เนี่ยก็ยังตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะซึ่งน่าสนใจมากนะคะว่าทริปการไปเยือนเกาหลีเหนือครั้งนี้ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมีนัยยะสำคัญที่เชื่อมโยงแล้วก็พุ่งเป้าไปที่ญี่ปุ่นโดยตรงค่ะคือถ้าเกิดว่าเราสังเกตท่าทีของผู้นำจีนก่อนหน้านี้นะคะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ซานาเอะทาคาอิจินายกรัฐมนตรีหญิงของญี่ปุ่นอย่างรุนแรงนะคะว่าญี่ปุ่นกำลังพยายามที่จะสร้างกองทัพใหม่แบบสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 อีกครั้งประโยคนี้ล่ะค่ะที่ถูกนำมาตอกย้ำซ้ำอีกครั้งในบทความของโรดงชินมุนที่เราเล่าไปในช่วงต้นรายการนะคะว่าจีนและเกาหลีเหนือขอยืนหยัดต่อต้านลัทธิทหารนิยมใหม่นั่นเองแต่ฝั่งญี่ปุ่นเขาก็ไม่ได้นั่งฟังเงียบๆนะคะ2 สัปดาห์ก่อนค่ะชินจิโร่โคอิซุมิรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นออกมาตอบโต้ข้อกล่าวหานี้บนเวทีการประชุมความมั่นคงแชงกรีล่าไดอะล็อกที่สิงคโปร์นะคะว่าไม่เป็นความจริงเลยเพราะว่าจุดยืนที่ชัดเจนที่สุดก็คือญี่ปุ่นไม่ได้มีอาวุธนิวเคลียร์ในครอบครองและไม่ได้เป็นภัยคุกคามอย่างที่ถูกกล่าวหาค่ะแต่พอกระเถิบออกมาดูเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศแล้วก็เรื่องของมิติในภูมิภาคนะคะการหารือกันระหว่างผู้นำจีนและเกาหลีเหนือในครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาครบรอบ65 ปีของสนธิสัญญาความมั่นคงร่วมกันระหว่างจีนและเกาหลีเหนือพอดีเลยค่ะซึ่งนักวิเคราะห์มองทะลุกระดานไปเลยค่ะว่าสีจิ้นผิงไม่ได้มาแค่กระชับมิตรระหว่าง2ประเทศเท่านั้นแต่ว่ามีเป้าหมายก็คือต้องการที่จะชูประเด็นการผลักดันเครือข่ายพันธมิตร4ฝ่ายหรือว่าที่เรียกกันว่ากลุ่มคริ้งกลุ่มใหม่มาอีกแล้วนะคะกลุ่มคริ้ง CRINK ค่ะเป็นการรวมตัวกันแบบหลวมๆของ4ประเทศที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับชาติตะวันตกค่ะย่อมาจากอักษรตัวแรกก็คือ C China R ก็คือรัสเซีย I อิหร่าน NK ก็คือ North Korea ก็คือเกาหลีเหนือนะคะ
เรียกว่าเป็นกลุ่มคริ้ง The Japan Times ก็มองว่าสีจิ้นผิงต้องพยายามดึงเกาหลีเหนือให้เข้ามาอยู่ในวงโคจรของกลุ่มคริ้งนี้ให้ได้ เพื่อที่จะใช้เป็นเครื่องมือปิดกั้นอิทธิพลของสหรัฐในการจัดขั้วระเบียบอำนาจโลกใหม่ และคอยคานอำนาจกับกลุ่มพันธมิตรโลกเสรีค่ะ โอ้โห ค่ะ เพราะในกลุ่มคริ้งเองก็อาจจะมีการแข่งขันอะไรบางอย่างกันอยู่ ค่ะ แต่ว่าก็ต้องรวมกลุ่มกันอยู่ดี เพราะว่ายังมีศัตรูร่วมกัน หรือว่า ใช่ เป้าหมายร่วมกันก็คือ ค่ะ จะคานอำนาจของสหรัฐ แล้วก็ประเทศตะวันตกอื่น ๆ นะคะ โอ้ โอ้ซับ มอง ซ้น ข้าม ก ช็อตเนาะไม่ใช่แค่ ะ ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ และไม่ใช่แค่สามเศร้าจีนรัสเซียเกาหลีเหนือ แต่มองเป็นการรวมกลุ่มร่วมกันเลย ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องของคาบสมุทรเกาหลี เรื่องของความสัมพันธ์เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ แล้วก็มียักษ์ใหญ่อย่างจีน รัสเซีย แล้วก็สหรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยก็ ค่ะ คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม จะเกิดการเจรจากันได้หรือเปล่านะคะประธานาธิบดีทรัมป์เองก็บอกว่าอยากจะเจอนะกับคิมจองอึนเรามาคุยกันอีกรอบดีไหมนะคะแต่ว่าเรื่องของการปลดอาวุธนิวเคลียร์เกาหลีเหนืออันนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่ที่เกาหลีเหนือบอกว่าไม่มีวันเกิดขึ้นยังไงก็ไม่ยอม ค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็น่าจะเป็นโจทย์กลับมาที่ประเทศไทยเช่นเดียวกันนะคะว่าท่ามกลางการจัดวางระเบียบความสัมพันธ์กันในมิติใหม่ๆ ไทยเองจะปรับตัวอย่างไรนะคะในยุคที่เราเองก็ต้องหาพันธมิตร แต่ก็ต้องมีจุดยืนเป็นของประเทศเราด้วยค่ะ ค่ะ และทั้งหมดก็คือ Decoding the World ถอดรหัสโลกสำหรับวันนี้ค่ะ ช่วงนี้คุณเผยวีนารัตน์ดิฉันเต๋านัฐฐาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ